ต่อนะครับเมื่อกี้เกิดกันไปกินข้าวตอนนี้หลังอาหารกาแฟจะกล้าไหมนี่ไงกาแฟนะกำลังจะกินกาแฟอยู่ว่ามาครับพี่ต๋องเมื่อกี้คาไว้อยู่ว่าพี่ต๋องมีทีมเป็นพันแล้วทำไมครับอันนี้เป็นคำถามที่แบบมันน่าคิดมากเลยคือวันนี้เราถามว่าเราทำงานบริษัทไหนก็ได้สำหรับตัวเราเนี่ยนะครับในฐานะของผู้นำเนี่ยเราอยู่บริษัทไหนก็ได้แต่เราต้องดูผู้ตามเราด้วยไงนะครับว่าคนที่เดินตามเรามาเนี่ยเขาจะสำเร็จหรือไม่มันต้องดูจากเราเป็นไอดอลก่อนถูกไหมครับเพราะพี่ก็สำเร็จที่นั่นไงก็สำเร็จในบุคลากรที่มากมายพันกว่าคนนะในช่วงประมาณ6 เดือนแต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏ6 เดือนพันคน6 เดือนพันคน6 เดือนพันคนครับจากการโทรเคยเดินไปชวนไม่โทรอย่างเดียวก็โทรแต่ทุกคนโทรหมดไงพร้อมใจกันโทรแปลว่าเรามีการโทรในช่วง6 เดือนเป็นแสนครั้งแล้วดาวไลน์เราโตไหมก็ทุกคนโตหมดมานั่งฟังเสร็จเรียนจบมามันที่โอเคโปรดักต์ก็ดีอะไรก็ดีบางคนไม่มีเงินทำไงสักพักเห็นนั่งมอเตอร์ไซค์ไปหน้าปากซอยกลับมาล้วงคอไม่มีสร้อยที่หนูวางไปแล้วอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้บอกว่าให้น้องจะต้องไปขายนู่นขายนี่บอกว่าคุณก็สื่อสารระบบให้เข้าใจก่อนแต่เขาบอกเขาเก็ตแล้วฉะนั้นเนี่ยฟังดูแล้วหนูพร้อมค่ะพร้อมแล้วทำไมต้องทำขนาดนั้นนะครับแต่นั่นคือเขามั่นใจไงไม่แล้วสุดท้ายผลลัพธ์เขาได้ไหมเขาได้เงินไหมเขาก็ได้เหรอครับแล้วตัวพี่ก็ได้ตัวเราก็ได้แต่เลิกทำไมใช่ไหมล่ะแต่มันน่าแปลกไหมน่าแปลกทำไปรถคันที่มันค้างไฟแนนซ์ไป3 เดือนเดือนที่4เอามาเป็นค่าลงถูกต้องสุดท้ายเป็นไงได้รถคันใหม่ท้ายคันนั้นเราได้คันใหม่เพราะว่าอัพไลน์สงสารเอาเรื่องคันนั้นก่อนเอาเรื่องคันนั้นก็คันนั้นโดนยึดไงเดี๋ยวตกลง6 เดือนมีทีมเป็นพันพี่บอกว่าได้เงินรถโดนยึดน่าคิดไหมมันต้องคิดมันไม่ได้คิดว่าเรามุ่งมั่นเต็มที่นะครับเพราะว่า6 จังหวัดเนี่ยเราจะขับรถไปทุกจังหวัดวันนี้ไปจังหวัดขอนแก่นวันนี้ไปสารคามวันนี้ไป100 เอ็ดอีกวันไปเมืองเลยอีกวันไปอุดรไปหนองบัวลำพูอะไรเงี้ยมันจะวนไปวนมาอย่างเงี้ยตลอดเวลา6 เดือนแล้วได้คนมา1,000 คนเป็นพันแต่รถโดนยึดค่าใช้จ่ายสูงก็คิดง่ายๆเดือนหนึ่งวิ่งประมาณ30,000 กิโล30,000 โลตีสักโลละบาทก็เดือนนึงวิ่งไม่น้ำมันครับ3 บาทใช่น้ำมัน3 บาทก็แปลว่าค่าน้ำมันเป็นเท่าไหร่ต้องลดยุคนี้ค่าน้ำมันเป็นแสนไงค่าน้ำมัน100,000แล้วได้ดาวไลน์มาเป็นพันถ้าเจอเรสเนี่ย1,000เนี่ยมันจะได้ประมาณ1 คนจะได้ประมาณ800ครับ10 คน 8,000 100 คน 80,000 1,000 คน800,000แต่เราไม่ได้สปอนเซอร์เองไงยกให้คนอื่นหมดแต่ในแผนธุรกิจของบริษัทเดิมเขาไม่มี fast start ก็คือไม่มีค่าแนะนำในแผนเดิมเนี่ยบริษัทก็เปิดมา15 ปีวิธีเดิมก็คือสมาชิกเราแนะนำปั๊บอยู่ฝั่งซ้ายพวกนี้เราได้ฝั่งขวาจับคู่แล้วจึงจ่ายคู่ละ700อย่างเงี้ย2 คนได้700ก็แปลว่าคนได้350 บาทซึ่งขนาดของเราเนี่ย875ใช่1 คน350 10 คน 3,500 100 คน 35,000แต่ว่ามันโตข้างเดียวไงก็ไม่ได้ไงสวยไป0ก็ไม่ได้ไงคือสรุปว่าตัวอัพไลน์เอง6 เดือนผ่านไปมีรายได้โชว์ได้อยู่ประมาณ 60,000 จากยอดขายจากองค์กรแล้วสร้างยอดขายเขาเท่าไหร่60,000 บาทก็เฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยค่าเฉลี่ยเดือนนึงประมาณ3 ล้าน6 เดือนก็18 ล้านก็ประมาณได้มา 60,000 ถามว่าทำไมต้อง60,000ทำไมถึงได้60,000ก็เขาบอกว่าถ้าใครมีรายได้ 12,000 จะมีตำแหน่งเป็นซูเปอร์วิเซอร์ใครมีรายได้ 56,000 เราจะมีตำแหน่งเป็นเมเนเจอร์เขาได้เป็นเมเนเจอร์พอดีเมเนเจอร์แล้วไงก็60,000พอดีไงแต่ค่าใช้จ่ายเดือนละ100,000ติดลบดิก็ติดลบเข้ารถก็โดนยึดก็โดนไงโดนยึดรถเลยสรุปเข้ามาMLMโดนยึดรถเรื่องที่บ้านว่าไงก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเราทำอะไรเพราะเราไม่บอกเลยว่าคือง่ายๆว่าทำเน็ตเวิร์กโดยไม่บอกให้ใครรู้แล้วไม่ชวนคนรู้จักไม่ชวนเพื่อนไม่ชวนญาติเพราะชวนจากอินเทอร์เน็ตสุดท้ายอยู่ไม่ไหวแล้วลูกทีมเป็นไงลูกทีมโตไหมลูกทีมมีใครถอดสร้อยไปแล้วเข้ามาทำแล้วก็พอได้เงินคืนจากสร้อยได้สร้อยคืนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเขาไม่ต้องมาลงทุนในฐานะอัพไลน์เนี่ยใครจะไปไหนเราจับขึ้นรถแล้วก็
อ๋อเขาไม่ได้นั่นแต่ว่าปิดได้ยกให้เขาไปก็ประมาณนั้นอ้าวแล้วคะแนนไม่ได้ตีขึ้นเหมือนเจเนทุกชั้นมันเขาเรียกอะไรมันต้องมีอีกข้างนึงให้ได้ไงเอาก็เหมือนเจเนดิแล้วก็ถูกไงแล้วทำไมพี่ไม่แชร์2ข้างผมเทียบ2ข้างเลยแชร์2ข้างแต่ว่าอันนั้นมันเราเดี๋ยวทุกคนจะไปค้นหาว่าเคยทำบริษัทไหนก็จะไปโจมตีเขาไม่ดีงั้นไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าอยู่ไม่ได้แต่ว่าโดยแผนเนี่ยมันโดยแผนเรามีข้อเดียวไม่ได้ไม่แตกต่างกับเจเนสที่มีหลายข้ออะไรอย่างเงี้ยอ๋อคือแผนรายได้เขาไม่เหมือนเจเนสสุดท้ายวันนั้นตัดสินใจแล้วฉันอยู่ไม่ได้แน่นอนทำยังไงต่อก็พอโดนรถคันนั้นโดนไปใช่ไหมอัพไลน์ก็เป็นห่วงก็เลยเอาให้คันหนึ่งเอามาวิ่งงานอย่างเดียวไอ้แคปติว่าอะไรที่เล่าให้ฟังก่อนแคปติว่าโอ้ยนี่ก่อนแคปติว่าครับเขาทำไมโดนยึดบ่อยใช่ไหมวันนั้นฟังว่าโดนยึดปุ๊บก็มีแคปติว่าออฟต้าออฟต้าเป็นแก๊สเขาอัพไลน์อยู่ว่าเราวิ่งเยอะครับโอเคเอากุญแจไปลงมาเหลือโลละบาทเป็นแก๊สแล้วยังวิ่งเหมือนเดิมไหมก็วิ่งเหมือนเดิมก็เดือนละ30,000เหลือ30,000โอเครายรับ60,000อยู่ได้ละเดือนละ10,000ไม่ใช่เดือนละ60,000นะ6 เดือน60,000แปลว่าเดือนละ10,000ผมไม่เศร้าค่าเช่าออฟฟิศก็ 5,000 เดือนนั้น3,000ทุกวันนี้เกินเดือนละ10,000นะไม่ได้วิ่งไปไหนออฟฟิศไม่เข้าเลยไม่ได้มีนโยบายเข้าออฟฟิศด้วยขี้เกียจไปเพราะว่าอะไรทันทีบริษัทว่าเอ้ยคุณเลื่อนตำแหน่งแล้วเลื่อนเพราะมีรายได้ถึง12,000เราก็เลยนโยบายบริษัทคือต้องจัดประชุมที่ธรรมศาสตร์เพื่อให้เราขึ้นไปรับเข็มแต่ว่าการรับเข็มจะต้องเอาทีมงานเหมารถทัวร์มาเราต้องค่ารถทัวร์ประมาณ10,000 กว่าบาทไม่ใช่เรื่องสรุปว่าที่เราได้ไป12,000หมดแล้วไงอย่าไปพูดถึงเดี๋ยวเขาจะไปค้นหาโอเคไม่เป็นไรโอเคตกลงวันนั้นฉันตัดสินใจย้ายแล้วว่าเดินต่อไปได้แต่อัพไลน์ให้รถมาแล้วเราเอารถมาใช้แล้วเราไม่ยังตัดสินใจตอบว่าเราก็ต้องคืนไม่ไหวแล้วก็คือรถครับคือรถแล้วบอกเขาแล้วไปยังไงจากนั้นก็นั่งรถเมล์นั่งรถแท็กซี่แล้วไปไงต่อแต่กลับไปที่4 กลับไปซื้อหนังสือไปดอกหญ้าไปดอกหญ้าไปซื้อหนังสือมาหลายคนบอกว่าอย่างนี้มันต้องเข็ดกับธุรกิจแล้วไม่เข็ดครับแปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดเพี้ยนแล้วนะครับกลับไปดูใหม่นะครับหาข้อมูลเพิ่มแต่ในขณะเดียวกันได้จำได้ว่าเขาบอกว่ามีโมนาวีเราพูดได้เพราะโมนาวีแต่นี่เจอในซื้อแล้วโอเคนะครับผู้นำโมนาวีโทรไปจากกรุงเทพบอกว่าตอนนี้ระดับนักการเมืองในจังหวัดเนี่ยมาทำโมนาวีเชิญเราไปคุยก็เชิญไปตกลงเดี๋ยวพอซื้อหนังสือมาปุ๊บอยู่ดีๆมีผู้นำจากโมนาวีโทรมาเลยเขาแล้วเขารู้จักพี่ยังไงไม่รู้ได้เบอร์มาจากไหนก็เขาโทรมาเองก่อนโทรมาเลยโมนาวีโทรมาระดับลูกหลานนักการเมืองโอเคก็เลยไปคุยเสร็จมันยังไม่ใช่เขาจำได้ว่าเราเคยได้อ่านหนังสือพิมพ์ว่ามีคนหนึ่งเนี่ยจากบริษัทจากบริษัทหนึ่งย้ายโมนาวีแล้วสุดท้ายโมนาวีเข้าประเทศไทยไม่ได้แต่วันนั้นเขาบอกว่าโมนาวีเข้าไทยได้แล้วเราก็เลยลองมาติดตามดูแต่คาแรคเตอร์ของคนสปอนเซอร์เรายังไม่ได้บุคลิกก็เลยยังไม่โอเคนะครับแต่ว่าในกลุ่มคนที่มาคุยนะเขาให้เบอร์ไปคนหนึ่งวันนั้นตัดสินใจไม่ถูกนะครับมันเลือกหนังสือพิมพ์แล้วก็แล้วว่าเอ้ยคุณมีอะไรเสนอเราไหมโทรเข้าไปเลยเขาเห็นว่าเราไม่ทำโมนาวีเขาก็เลยไปเอาบริษัทอันหนึ่งที่ผลิตเป็นยาแคปซูลคล้ายๆกับไม่เป็นไรอะไรสักอย่างอย่าไปเลือกแล้วกันไม่แต่นี้ก็เลยลองศึกษาดูเพราะวันนั้นเจเน็ตยังไม่เข้ามาหมายถึงว่ายังไม่เข้ายังไม่ได้ข้อมูลเจเน็ตเลยก็เลยเราไปทำเดือนหนึ่งแต่บริษัทนั้นเนี่ยเขาให้เราไปคุยกับระดับกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับคนที่มีแสดงว่าเขามีลูกค้าให้เราเลยไม่เราต้องแสวงหาเองแสวงหาเองแต่ต้องไปหาคนที่ดีไปทุกจังหวัดเพื่อให้เขาเปิดเซ็นเตอร์แล้วลงทุน500,000หลังจากที่เราเขียนลงทุน500,000เขาลงทุนให้เราหรือลูกค้าคนนั้นสมาชิกต้อง500,000โอ้ยเป็นไปได้ยากแล้วบริษัทก็จะเอาสินค้า500,000มาให้ในเดือนนั้นเดือนเดียวได้ไป3เซ็นเตอร์1,500,000พี่ขายจริงก็เราก็ไปคุยคอนเซ็ปต์เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เขาทุกคนก็จ่ายไปคนละ500,000เป็น1,500,000ผ่านไป30 วันคอมมิชชั่นก็ยังไม่เกิดสมาชิกก็โทรมาเมื่อไหร่ของจะมาก็ได้ไปแล้วไงนั่นได้ครึ่งนึงได้250,000อีก250,000มันอยู่รถประธานเขาตามอยู่เดือนนึงแล้วจนสุดท้ายบริษัทนึงก็ปิดคือไปโดนลูกโซ่ไม่รู้ลูกโซ่หรือเปล่าแต่ว่าเอาเงินให้ประธานไปแล้วประธานก็จ่ายของให้ครึ่งนึงบอกครึ่งนึงจะส่งตามแต่ตามไปเดือนนึงก็ไม่ได้ของนี่คุณนะ
คุณนักมีเพื่อนโดนเพราะชวนมาทำเจอเนี้ยด้วยกันเขาโดนตัวนี้แล้วเขาเลยไม่ทำเขาเล่าให้ฟังแสดงว่านี่ยังไม่ได้เตรียมกันนะยังไม่รู้เลยบริษัทชื่ออะไรแต่เดี๋ยวหลังไม่เลยแต่สุดท้ายก็เลยว่าโอเคงั้นมันพับเลยแต่ในขณะนั้นเนี่ยเรามีเครือข่ายเกิดขึ้นสักปีที่แล้ว2 ปีนะไม่เขาจะไปทุกจังหวัดเขาได้เงินจากจังหวัดนี้ประธานที่จะไปอยู่จังหวัดใหม่แล้วให้แม่ทีมแต่ละคนไปช่วยหาคนแล้วมันเกิดเครือข่ายใหม่ขึ้นเครือข่ายจากบริษัทแรกเป็น1,000ก็ไม่ได้มาเพราะไปไหนไม่เคยเอาใครไปด้วยไปหาใหม่ได้มาเป็น100แต่ตัดสินใจมีประมาณ20-30 คนที่เป็นแกนนำบอกว่าอย่างนี้คุณต๋องคุณเนี่ยเป็นคนกรุงเทพคุณช่วยเข้ากรุงเทพได้ไหมเพราะว่าเอาหนังสือพิมพ์มาเรียงดูแล้วจะมีประมาณ10 บริษัทก็เลยโทรหา10 บริษัทเลยโทรหาระดับประธานบริษัทโทรหาระดับเบอร์ 1บริษัทโทรทั้งหมดก็ตัดสินใจเข้ากรุงเทพวันเดียวไปประมาณ7 บริษัทเพิ่มอีก3 บริษัทเราไม่เอาก็7 บริษัทเช้าถึงตั้งแต่8 โมงเช้ายันประมาณ4 ทุ่มฟังอย่างเดียวมาร่วมเลยนะครับก็ได้แบบได้เขาเรียกอะไรนะเงื่อนไขทุกบริษัทมาแล้วก็เอาวันนี้ครับหอบกลับที่จังหวัดขอนแก่นแล้วให้ทุกคนดูว่าผมเอาไงผมไม่เอาแล้วตัดสินใจเองผมจะอ้วกกับแผนธุรกิจทุกบริษัทแล้วไงนะครับแต่ปรากฏเขาคัดออกมา3 บริษัทแล้วทุกคนคอนเซนเทรตเลยว่าโฟกัส3 บริษัทนี่แหละแต่ทั้ง3 บริษัทประธานต้องนั่งเครื่องมาหาใครจะยอมมาปรากฏว่ามา2 บริษัทนั่งเครื่องมาบริษัทที่3ไม่โดยที่เขายังไม่ได้เงินเราเลยนะไม่ใช่แค่เราโทรไปเนี่ยนะก็ขับรถมาเจอที่กรุงเทพแล้วไงมาเจอครั้งนึงก่อนแล้วแต่ตอนนี้มาขอให้โผล่มาด้วยใช่เป็นผมไม่ไปครับก็ปรากฏว่าบริษัทแรกเนี่ยก็ระดับ MD คือสตาฟของบริษัทเนี่ยบินมาเลยแล้วก็มาตกลงคำมั่นสัญญาว่าคุณมีเซ็นเตอร์อยู่แล้วเดี๋ยวบริษัทจะซัพพอร์ตตรงนั้นตรงนี้แล้วก็3 เดือนผ่านไปตรงนี้บริษัทที่2ก็เป็นเบอร์ 1ของบริษัทและมีรายได้เดือนนึงประมาณ900,000 ถึง 1 ล้านนะครับแล้วก็พกหนังสือเล่มนี้มาด้วยอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ผมนี้เป็นปกก่อนหน้านี้ใช่นะครับก็มีโอกาสได้คุยกันก็คือพี่ธเนศมาครับพี่ธเนศไปครั้งแรกนะครับรู้จักกันก่อนไหมชื่อเสียงพี่ธเนศอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ใช่เขารู้จักพี่หรือเปล่าส่วนตัวเคยสมัครแบรนด์เดิมของพี่ธเนศครั้งหนึ่งสมัครตอนนั้นเคยรู้จักกันไว้ก่อนแล้วตอนนั้นเป็นผู้จัดการภาคอาวุโสซึ่งเรามีความเป็นตัวเองอยู่แล้วว่าประกันชีวิตกับขายตรงจริงๆสมัครแค่เพราะว่าอยากจะขายประกันพี่ธเนศก็เลยพี่สมัครผมสมัครเลยแต่ก็ไม่ได้สารต่อครับก็คิดรู้จักกันอยู่ใช่มีหน้าเรียกแล้วก็มีโอกาสเสร็จแล้วก็พี่นี่ก็มาเจอพี่นี่ที่ออฟฟิศที่เจอในก่อนแต่ในแกก็นั่งเครื่องมารอบที่ 1เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจกันเราบอกว่าวันนี้เรามี3 นัดอยู่แล้วนะครับจนนัดเย็นๆก็มีอีกนัดนึงเขาไม่น่าเสียเรียกเขากลับไม่เราหรือเราบอกเขาไว้ก่อนว่าเราจะไม่เอาเราไม่ใช่ว่าเราไม่เอาเราบอกว่าเราพิจารณาจะพิจารณาแต่ยังไม่ตัดสินใช่แต่คุณมาก่อนด้วยความรู้จักอะไรมาแต่สไตล์พี่เนี่ยคือบรรยายแล้วก็เล่าให้ฟังแต่ไม่ปิดการขายอยู่แล้วใช่รอบที่ 1จากนั้นเราพิจารณาว่าเราจะตัดเหลือ2 บริษัทเพราะว่ามีบริษัทของคนไทยขับรถเบนซ์มาจากโคราชด้วยนะครับเราก็ไม่เอาบริษัทที่3เราก็เอา1 กับ 2มานั่งดูกันแต่บังเอิญ1เนี่ย3 เดือนผ่านไปก็ยังเงียบแต่พี่เนี่ยชัดเจนกว่าชัดเจนยังไงแกก็บินมารอบ2เดี๋ยวนะมารอบแรกไม่ได้อะไรเลยกลับไปแล้วไปพูดเนี่ยเขามารอบ2ก็เราก็บอกว่าเราพิจารณาแล้วเราเนี่ยอยากทำเจเนกันแต่เราจำไม่ได้ในสิ่งที่พี่พูดวันนั้นเราจำไม่ได้เป็นผมก็กระทืบตรงนั้นเลยจะบ้าจนมารอบ2เนี่ยแล้วแกมารอบ2ตั้งใจเนาะแล้วไงต่อรอบ20 กว่าคนตัดสินใจอยากสมัครหมดคนตัดสินใจคนแรกไม่ตัดสินใจก็คือพี่ต่อไม่ตัดสินใจเป็นไรขึ้นพี่นี่ก็บินอะไรพี่นี่ก็บินกลับอีกเขาไม่โกรธไม่โกรธเป็นผมโกรธนี่คือความเป็นคนชื่อเทเนศไงถ้าเป็นเรานี่โดนด่าโอ้โหผมด่าเป็นผมด่าบินมา2 ครั้งหมดเป็นแสนนะแต่จะพาไปทางพุ่งทางเข้าอะไรใช่แต่เขาไม่โกรธนั่นคืออะไรการตัดสินใจมันอยู่ตรงนั้นไงความนิ่งของผู้นำไงถ้าเป็นพวกเราหลายคนนี่กระฟัดกระเฟียดมีปัญหาเลยเป็นผมมีปัญหาแน่นอนถูกต้องแต่หลังจากที่พี่เนตรบินลงที่กรุงเทพคืนนั้นคนตัดสินใจอย่างนี้แล้วก็เลยตัดสินใจสมัครกับเขาก็ตัดสินใจว่า
เงินมีบางส่วนว่าจะไปซื้อรถอีกคันหาดาวเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตอนนั้นยังนั่งรถเมล์นั่งแท็กซี่อ๋อก็คือหลังจากคืนแคปติว่าไปแล้วไม่มีรถใช้ออฟต้าขึ้นออฟต้าไม่มีรถใช้ก็เลยมาตัดสินใจสมัครด้วย8,000 กว่าบาท8,000เพราะตอนนั้นเจอเน็ตมีสินค้าอยู่แค่4 ชิ้นเซรั่มไนท์เดย์มาคินเซอร์ไม่มีเหรอแล้วเซรั่มไนท์เดย์หายไปไหนชิ้นนึงบอดี้โลชั่นแบบรุ่นเก่าแบบโบราณด้วยเพราะตอนนั้นยังไม่ผลิตคินเซอร์ได้ของมาก็ฉลมหน้า4 ชิ้นเลยคิดว่าหน้าเป็นยังไงเละก็ผื่นขึ้นเต็มเลยเหมือนกันเหมือนหลายๆคนวันนี้คือขนาดนี้นะได้ของก็ถล่มหน้าเลยแล้วเป็นไงต่อโอ้โหแสบเพราะว่าแบบไนท์ก็แสบอะไรเนินน่ะเป็นผสมกันอย่างนั้นก็ตายดิแล้ววันเดียวไงแล้วเป็นไงแล้วหลังจากนั้นถอดใจเต็มนะไม่ถอดใจสู้ต่อก็คนที่เอามาให้หน้าตาดีขนาดนั้นแสดงว่าเราต้องใช้ผิดไงถึงต้องโทรไปใหม่วันนี้คิดบวกนะเนี่ยพี่เนี่ยบอกว่าผมไม่รู้หรอกครับคุยกับคุณกบนะโอ้แนวเดียวเลยเขาตอบไม่เหวี่ยงตอบผมก็เหวี่ยงที่บริษัทตอบแบบเดียวเลยแล้วก็ไม่ตอบอยู่แล้วเรื่องนี้คุยกับพี่กบก็ได้คืออันนี้คือข้อดีของการมีทีมเห็นไหมเขาแบ่งหน้าที่นะคนหนึ่งอะไรตลาดคนผลิตภัณฑ์แล้วอย่างต่อคุยที่กบเสร็จก็โอเคทำต่อแต่จากนั้นก็เดินสายแต่นี่เดินสายทำไงเนี่ยมันตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจสมัครคืนวันที่29 หรือ 30เนี่ยของเดือนมกราตัดสินใจวันที่1ลุยรถไม่มีทีมงานโทรมาเราอยู่ขอนแก่น101อยากจะคุยด้วยทำไงดีแล้วทำไงทำไงดีนึกไม่ออกเอางี้เดี๋ยวต่อคลิป4เดี๋ยวขอเบรกนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยามโยนขึ้น YouTube ยากเดี๋ยวเจอกันคลิป4ครับโอเคครับ